เทคโนโลยีสเตลหรือเทคโนโลยีการพรางตัวเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มอัตราการรอดชีวิตของระบบอาวุธฝ่ายเราโดยลดโอกาสการถูกตรวจจับจากเรดาร์และเซ็นเซอร์ตรวจจับของฝ่ายศัตรูได้เทคโนโลยีนี้ได้กลายเป็นประเด็นสำคัญในระบบอาวุธหลังจากที่เครื่องบินสเตลหรือเครื่องบินล่องหนของสหรัฐอเมริกาแสดงผลงานอันโดดเด่นในสงครามอ่าวและสงครามอิรัก F117 ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนลำแรกที่สหรัฐอเมริกาพัฒนาขึ้นได้ถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจในช่วงต้นของสงครามอ่าวสามารถเจาะระบบป้องกันภัยทางอากาศที่แน่นหนาของอิรักและทำลายระบบสื่อสารเปิดทางให้เครื่องบินรบฝ่ายพันธมิตรสามารถโจมตีได้อย่างปลอดภัยแม้ว่า F117 จะมีสัดส่วนการบินรบเพียง 2-3% ของภารกิจทั้งหมดแต่กลับรับผิดชอบเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ถึง 40% ในสงครามอ่าวF117 ทิ้งระเบิดน้ำวิถีน้ำหนักรวมประมาณ 2,000 ตันคิดเป็นมูลค่าประมาณ$146 ล้านซึ่งถ้าเทียบกับการยิงขีปนาวุธร่อนทอมาฮอคที่น้ำหนักเท่ากันจะต้องใช้งบประมาณถึง 4.8 พันล้านดอลลาร์กล่าวคือแม้เครื่องบินขับไล่ล่องหนจะมีค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อและบำรุงรักษาสูงแต่เมื่อพิจารณาถึงอัตราความสำเร็จของภารกิจและอัตราการรอดชีวิตเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่ทั่วไปแล้วในสนามรบจริงถือว่าเครื่องบินขับไล่ล่องหนมีคุณค่าทางเศรษฐกิจมากกว่าเครื่องบินขับไล่ที่ไม่มีระบบล่องหนอย่างไรก็ตามหลังจากการปรากฏตัวของ F117 Nighthawk ในปี 1983 เทคโนโลยีเซ็นเซอร์ได้พัฒนาอย่างรวดเร็วพร้อมกับการพัฒนาของเซ็นเซอร์การตรวจจับและระบบเฝ้าระวังสนามรบที่หลากหลายขึ้นทำให้ปัจจุบันระบบอาวุธที่ไม่มีความสามารถแบบล่องหนหรือพรางตัวแทบจะไม่สามารถอยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมการรบด้วยเหตุนี้เองความสามารถในการล่องหนหรือการพรางตัวจึงถูกมองว่าเป็นองค์ประกอบที่จำเป็นในระบบอาวุธระบบที่ใช้เฝ้าระวังและสกัดกั้นเครื่องบินฆ่าศึกที่บุกรุกเข้ามานั้นโดยทั่วไปจะใช้การตรวจจับผ่านเรดาร์เซ็นเซอร์อินฟราเรดตรวจจับเสียงรบกวนที่เกิดขึ้นระหว่างการบินและล่องรอยการบินเพื่อระบุเครื่องบินของศัตรูดังนั้นเทคโนโลยีการพรางตัวที่ใช้ในเครื่องบินรบในปัจจุบันจึงถือว่าเป็นเทคโนโลยีแบบผสมผสานที่เอาเทคโนโลยีด้านเรดาร์อินฟราเรดเสียงและการมองเห็นเข้าด้วยกันคลิปนี้เราจะมาดูกันว่าเทคโนโลยีอะไรบ้างที่ถูกนำมาใช้ในเครื่องบินขับไล่สเตลหรือที่รู้จักกันว่าเครื่องบินล่องหนกันค่ะสวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้เทคโนโลยีพื้นฐานที่สุดที่ใช้ในเครื่องบินขับไล่ล่องหนที่ทุกคนรู้จักกันดีนั่นก็คือรูปทรงหรือที่เรียกกันทั่วไปว่ารูปทรงStealth Shape ซึ่งหมายถึงการลดพื้นที่สะท้อนเรดาร์เพื่อลดค่า RCS ที่จะสะท้อนกลับไปยังเรดาร์องค์ประกอบที่มีผลกระทบต่อค่า RCS ของเครื่องบินขับไล่มากที่สุดตามที่เห็นในภาพได้แก่ช่องดูดอากาศของเครื่องยนต์ส่วนหน้าของเครื่องยนต์อุปกรณ์ติดตั้งภายนอกเช่นถังน้ำมันและอาวุธส่วนหน้าของปีกเรโดมห้องนักบินและด้านข้างลำตัวส่วนองค์ประกอบที่มีผลกระทบต่อค่า RCS น้อยกว่าแต่ก็ไม่อาจมองข้ามได้นั่นก็คือขนาดลำตัวด้านหน้าครีบแนวตั้งส่วนท้ายของปีกช่องดูดอากาศสำหรับระบบทำความร้อนและเย็นส่วนที่ยื่นออกมาจากผิวเครื่องหางแนวตั้งและแนวนอนที่แยกจากกันและเสาอากาศต่างๆเมื่อดูที่ F117 ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนลำแรกจะเห็นว่าเพื่อลดค่า RCS ในส่วนสำคัญที่กล่าวมาข้างต้นจึงได้ออกแบบรูปทรงภายนอกให้มีพื้นผิวเอียงหลายส่วนเพื่อให้คลื่นเรดาร์ที่เข้ามากระทบสะท้อนออกไปในทิศทางอื่นสาเหตุที่ต้องใช้การออกแบบอย่างง่ายเช่นนี้เพราะคอมพิวเตอร์ในสมัยนั้นยังมีประสิทธิภาพต่ำไม่สามารถคำนวณพื้นผิวโค้งได้อย่างไรก็ตามการออกแบบอย่างง่ายนี้ส่งผลเสียต่อสมรรถนะของเครื่องบินในแง่ของอากาศพลศาสตร์ทำให้ F117 แม้ว่าจะได้มีชื่อเสียงในเรื่องเครื่องบินขับไล่ล่องหนลำแรกแต่ก็ไม่สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงได้และมีรัศมีการเลี้ยวกว้างจึงทำได้เฉพาะภารกิจโจมตีภาคพื้นดินเท่านั้นนอกจากนี้แม้ F117 จะมีความไม่เสถียรทางอากาศพลศาสตร์แต่สิ่งที่ทำให้มันประสบความสำเร็จได้ก็คือเทคโนโลยี Fly-by-wire ที่ใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมการบินของเครื่องบินที่มีรูปทรงไม่เสถียรปัจจุบันเครื่องบินขับไล่ล่องหนได้มีการพัฒนาไปพร้อมกับความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการประมวลผลคอมพิวเตอร์ประสิทธิภาพสูงและการพัฒนาวัสดุดูดซับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูงเช่นกันทำให้สามารถออกแบบรูปทรงภายนอกที่ประกอบด้วยพื้นผิวโค้งที่เรียบและเรียบง่ายรวมถึงการจัดวางมุมขอบของปีกและหางให้อยู่ในทิศทางเฉพาะเพื่อรักษาประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์
ดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นผิวเครื่องบินที่เชื่อมต่อกันด้วยเส้นโค้งที่เรียบนั้นสามารถกระจายการสะท้อนของคลื่นเรดาร์ที่เข้ามากระทบให้กระจายไปในทุกทิศทุกทางอย่างสม่ำเสมอเมื่อใช้ร่วมกับวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์จึงสามารถลดค่า RCS ได้อย่างมากในขณะที่ยังคงรักษาประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์ได้ดีเยี่ยมของเครื่องบินไว้ได้ด้วยเหตุนี้โดยทั่วไปเครื่องบินขับไล่ล่องหนจึงใช้รูปแบบ Blend Wing Body เป็นพื้นฐานซึ่งเป็นการออกแบบให้ลำตัวและปีกเชื่อมต่อกันอย่างเรียบเพื่อรักษาความต่อเนื่องของพื้นผิวโค้งนอกจากนี้ในกรณีที่ประสิทธิภาพการล่องหนมีความสำคัญมากกว่าความคล่องตัวเช่นในโดรนล่องหนหรือเครื่องบินทิ้งระเบิดมักจะใช้รูปแบบปีกแบบไร้หางเนื่องจากเครื่องบินทั่วไปมีโครงสร้างเชื่อมต่อในแนวตั้งเช่นหางอาจทำให้ค่า RCS ด้านข้างเพิ่มขึ้นได้จากการสะท้อนหลายครั้งในทางตรงกันข้ามเครื่องบินขับไล่ล่องหนที่ต้องการความคล่องตัวสูงจะใช้หางรูปตัว V ที่เอียงทำมุมแทนหางแนวตั้งเพื่อป้องกันการสะท้อนตรงจากด้านข้างและจัดวางหางแนวตั้งและแนวนอนให้มีระยะห่างและความสูงต่างกันเพื่อหลีกเลี่ยงการสะท้อนจากคลื่นเรดาร์ประการที่ 2 เพื่อลดการสะท้อนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าให้น้อยที่สุดอุปกรณ์ที่ยื่นออกมาจากตัวเครื่องบินเช่นอาวุธและเสาอากาศจะถูกติดตั้งภายในลำตัวเพื่อลดองค์ประกอบที่อาจจะสะท้อนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาวุธที่ติดตั้งภายนอกเครื่องบินนั้นก่อให้เกิดค่า RCS สูงทั้งจากการสะท้อนตรงและจากการสะท้อนหลายครั้งดังนั้นเครื่องบินล่องหนจึงใช้วิธีการติดตั้งอาวุธภายในลำตัวประการที่ 3 คือช่องดูดอากาศของเครื่องยนต์ซึ่งเป็นส่วนที่มีค่า RCS เพิ่มขึ้นมากเนื่องจากเกิดการสะท้อนหลายครั้งภายในท่อและการสะท้อนแบบกระจายจากใบพัดคอมเพรสเซอร์ที่หมุนดังนั้นในกรณีของโดรนล่องหนหรือเครื่องบินทิ้งระเบิดจะติดตั้งช่องดูดอากาศไว้ด้านบนเพื่อป้องกันไม่ให้คลื่นเรดาร์เข้าสู่เครื่องยนต์โดยตรงหรือติดตั้งแผ่นกั้นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ทางเข้าเครื่องยนต์ส่วนเครื่องบินขับไล่ล่องหนจะออกแบบท่อไอพ่นของเครื่องยนต์เป็นรูปตัว S ตามที่เห็นในภาพเพื่อซ่อนเครื่องยนต์จากมุมมองจากภายนอกและใช้วัสดุดูดซับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ผิวภายในท่อเพื่อให้คลื่นที่เข้ามาถูกดูดซับผ่านการสะท้อนหลายครั้งภายในท่อแทนที่จะสะท้อนออกไปข้างนอกประการที่ 4 คือห้องนักบินและเรดาร์ซึ่งบรรจุเรดาร์ของเครื่องบินขับไล่โดยเฉพาะอย่างยิ่งห้องนักบินจะมีค่า RCS เพิ่มขึ้นอย่างมากเนื่องจากคลื่นเรดาร์ที่ผ่านเข้ามาทางกระจกของห้องนักบินจะเกิดการสะท้อนกระจายจากอุปกรณ์ต่างๆภายในดังนั้นจึงมักจะเคลือบด้วยฟิล์มป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อป้องกันไม่ให้คลื่นผ่านเข้ามาด้านในนอกจากนี้เรดาร์ของเรดาร์เมื่อคลื่นเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามผ่านเข้ามานอกจากเกิดการสะท้อนกระจายจากอุปกรณ์ภายในแล้วยังเกิดการขยายสัญญาณจากเสาอากาศของตัวเองและสะท้อนกลับทำให้ค่า RCS เพิ่มขึ้นเรดาร์ของเครื่องบินล่องหนจึงใช้เทคโนโลยี FSS ซึ่งสามารถเลือกให้คลื่นผ่านได้ตามความถี่โดยยอมให้คลื่นเรดาร์ของตัวเองผ่านได้และป้องกันคลื่นเรดาร์จากภายนอกอย่างไรก็ตามที่ได้กล่าวไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วเนื่องจากเครื่องบินขับไล่ส่วนใหญ่ใช้เรดาร์ย่าน X-band ดังนั้นแม้จะใช้เรดาร์แบบ FSS ก็ยังมีข้อเสียคือไม่สามารถป้องกันคลื่นเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามที่ใช้ย่านความถี่เดียวกันได้ด้วยเหตุนี้เรดาร์ AESA ที่ติดตั้งในเครื่องบินขับไล่ล่องหนส่วนใหญ่จึงถูกติดตั้งให้เอียงขึ้นด้านบนเพื่อให้สามารถสะท้อนคลื่นเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามไปในทิศทางอื่นและมีการใช้วัสดุดูดซับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าภายในเพื่อลดการสะท้อนหลังจากที่ได้ออกแบบรูปทรงเครื่องบินเพื่อลดองค์ประกอบที่จะสะท้อนคลื่นเรดาร์ให้น้อยที่สุดแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการดูดซับคลื่นเรดาร์ที่เข้ามากระทบแรมหรือ Radar Absorbing Material ซึ่งเป็นวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีแบ่งออกเป็น3ประเภทตามวิธีการดูดซับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้แก่ Guardian Lamp Resonance Lamp และ Surface Wave Lamp โดยแรมถูกนำมาใช้กับเครื่องบินล่องหนรุ่นแรกๆเป็นจำนวนมากแต่มีข้อเสียคือความทนทานต่ำทำให้สีเคลือบเสียหายเมื่อเครื่องบินทำความเร็วสูงส่งผลให้มีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาเพิ่มขึ้นอย่างมากตามที่ทราบกันคือแรมที่ใช้ในเครื่องบิน B2 นั้นอ่อนไหวต่อความชื้นมากจึงต้องเก็บในโรงเก็บเครื่องบินที่มีระบบปรับอากาศและด้วยปัญหานี้ทำให้มีข้อจำกัดในการปฏิบัติการที่ฐานทัพต่างประเทศเพื่อแก้ไขปัญหานี้จึงได้มีการพัฒนา LAS ซึ่งเป็นโครงสร้างดูดซับคลื่นเรดาร์ขึ้นมา LAS ซึ่งเป็นวัสดุคอมโพสิตที่มีส่วนผสมของวัสดุดูดซับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเช่นคาร์บอนแบล็กและคาร์บอนนาโนมีข้อได้เปรียบเหนือแรมในแง่ของการลดน้ำหนักและการบำรุงรักษาด้วยเหตุนี้เครื่องบินล่องหนส่วนใหญ่ในปัจจุบันจึงใช้เทคโนโลยี LAS
เนื่องจากได้อธิบายเกี่ยวกับเทคโนโลยี LAS ไว้ในวิดีโอก่อนหน้านี้ที่ชื่อเรดาร์ตรวจจับเครื่องบินล่องหนทำงานอย่างไรดังนั้นจึงจะขอข้ามเนื้อหานี้ไปนะคะและท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถกดลิงก์เข้าไปชมในคอมเมนต์ไว้ได้นะคะเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้และอีกหนึ่งเทคโนโลยีการพรางตัวที่ใช้ในการดูดซับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็คือเทคโนโลยีการพรางตัวด้วยพลาสมาหลักการของเทคโนโลยีการพรางตัวด้วยพลาสมานี้ถูกค้นพบโดยบังเอิญในปี 1957 เมื่อสหภาพโซเวียตส่งสปุตนิกดาวเทียมดวงแรกของโลกขึ้นสู่อวกาศสหภาพโซเวียตพยายามใช้เรดาร์ภาคพื้นดินในการติดตามดาวเทียมสปุตนิกแต่ไม่ประสบความสำเร็จเมื่อวิเคราะห์สาเหตุพบว่าชั้นพลาสมาที่อยู่ตามธรรมชาติในชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์นอกโลกได้ดูดซับคลื่นเรดาร์ทำให้การติดตามดาวเทียมล้มเหลวหลังจากนั้นนักวิทยาศาสตร์โซเวียตได้ทำการวิจัยเพิ่มเติมและค้นพบว่าเมื่อคลื่นเรดาร์กระทบกับพลาสมาที่แตกตัวเป็นไอออนพลังงานจะถูกเปลี่ยนและถูกดูดซับหรือสะท้อนกลับในความยาวคลื่นที่แตกต่างกันออกไปจากหลักการนี้เองจึงเกิดแนวคิดหากสามารถห่อหุ้มเครื่องบินด้วยพลาสมาได้ก็จะสามารถทำให้เครื่องบินทั่วไปมีคุณสมบัติล่องหนได้จากหลักการดังกล่าวจะมีการเสนอวิธีการโดยการติดตั้งเครื่องกำเนิดพลาสมาที่ด้านหน้าของเครื่องบินลบเพื่อให้พลาสมาไหลไปตามลำตัวของเครื่องและติดตั้งอุปกรณ์สร้างแม่เหล็กไฟฟ้าที่ปลายปีกทั้งสองข้างโดยสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นจะช่วยดึงชั้นพลาสมาให้อยู่กับที่เพื่อดูดซับคลื่นเรดาร์อย่างไรก็ตามเทคโนโลยีพลาสมานี้ยังมีปัญหาที่ต้องแก้ไขอีกมากมายได้แก่การสร้างอุปกรณ์ที่สามารถผลิตพลาสมาให้มีขนาดและความหนาเพียงพอที่จะห่อหุ้มเครื่องบินได้การจัดหาเรื่องพลังงานที่จะต้องใช้เทคโนโลยีในการรักษาพลาสมาให้อยู่คงที่บนพื้นผิวของเครื่องบินการรบกวนทางแม่เหล็กไฟฟ้าต่ออุปกรณ์ที่ติดตั้งในเครื่องบินวิธีการรักษาชั้นพลาสมาในขณะบินด้วยความเร็วสูงและที่สำคัญก็คือตัวพลาสมาเองก็สามารถถูกตรวจจับได้ด้วยวิธีการทางแม่เหล็กไฟฟ้าอื่นๆในความเป็นจริงเมื่อกระสวยอวกาศของสหรัฐเข้าสู่ชั้นบรรยากาศการถูกตรวจจับด้วยเรดาร์ถูกจำกัดเนื่องจากพลาสมาที่เกิดจากความร้อนสูงสหรัฐจึงได้พัฒนาอุปกรณ์สำหรับการตรวจจับพลาสมาและนำมาใช้งานด้วยเหตุนี้เทคโนโลยีล่องหนแบบพลาสมาจึงถูกประเมินว่ายังไม่มีความน่าเชื่อถือเพียงพอในปัจจุบันแม้ว่าบางแห่งจะอ้างว่าเครื่องบินรบยุคที่5ซู57ที่รัสเซียพัฒนาได้นำเทคโนโลยีล่องหนแบบพลาสมามาใช้แต่เมื่อพิจารณาจากรูปทรงของเครื่องบินก็มีการคาดการณ์ว่าอาจจะไม่ได้ใช้เทคโนโลยีนี้เลยต่อไปเราจะมาดูเทคโนโลยีการลดการตรวจจับกันค่ะเครื่องบินรบสามารถถูกตรวจจับได้ง่ายผ่านอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือเรดาร์แบบแพสซีฟของฝ่ายตรงข้ามจากคลื่นเรดาร์สัญญาณการสื่อสารและสัญญาณข้อมูลที่เครื่องบินส่งออกมาเองดังนั้นเครื่องบินล่องหนจึงไม่เพียงแต่ต้องลดการสะท้อนเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามให้น้อยที่สุดแต่ยังต้องควบคุมการแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของตัวเองให้มากที่สุดด้วยโดยใช้เทคโนโลยีการรับสัญญาณแบบ LPI เพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามตรวจจับได้วิธี LPI ที่พบโดยทั่วไปนั้นก็คือการลดกำลังการส่งสัญญาณคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าให้เหลือขนาดที่เซ็นเซอร์ตรวจจับของศัตรูไม่สามารถรับได้และขยายความกว้างของสัญญาณให้แพร่กระจายออกไปเครื่องบิน F-35 ได้ติดตั้งระบบ MADL สำหรับการส่งข้อมูลยุทธศาสตร์ระหว่างเครื่องบินด้วยกันโดย MADL นี้ใช้เทคโนโลยีลำคลื่นแบบมีทิศทางและเทคนิค LPI เพื่อหลีกเลี่ยงการเปิดเผยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าF-22 มีการติดตั้งระบบที่มีแนวคิดคล้ายกันก็คือ IFDL นอกจากนี้เครื่องบินรบล่องหนส่วนใหญ่ยังติดตั้งเรดาร์แบบ AESA ที่มีหมวด LPI ด้วยเมื่อทำงานในหมวด LPI คลื่นเรดาร์กำลังต่ำที่ถูกส่งออกมาจะถูกคลื่นเตือนภัยเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามตีความว่าเป็นเพียงสัญญาณรบกวนทำให้นักบินฝ่ายตรงข้ามอาจถูกโจมตีโดยไม่รู้ตัวว่ามีศัตรูอยู่ต่อไปคือสัญญาณอินฟราเรดสำหรับเครื่องบินล่องหนปัจจัยสำคัญรองจากสัญญาณเรดาร์คือสัญญาณอินฟราเรดในทางฟิสิกส์วัตถุทุกชนิดที่มีอุณหภูมิสูงกว่า0เคลวินจะแพร่รังสีอินฟราเรดแม้แต่น้ำแข็งที่มีอุณหภูมิ0องศาซึ่งเท่ากับ273เคลวินก็ยังคงแพร่รังสีอินฟราเรดออกมาด้วยการพัฒนาเซ็นเซอร์อินฟราเรดที่สามารถตรวจจับวัตถุได้แม้ในเวลากลางคืนและการจะนำมาประยุกต์ใช้กับระบบอาวุธขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานพิสัยใกล้ส่วนใหญ่จึงใช้ระบบน้ำวิถีแบบติดตามความร้อนที่แพร่ออกมาจากอากาศยานซึ่งใช้มาเป็นเวลานานแล้วโดยมีรายงานว่าในระหว่างปี 1979 ถึง 1993 อากาศยานรวมถึงเฮลิคอปเตอร์ที่ถูกยิงตกมากกว่า 89%
ถูกยิงด้วยขีปนาวุธแบบติดตามความร้อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันอุปกรณ์ตรวจจับอินฟราเรดอย่าง IRST ได้ถูกนำมาใช้ร่วมกับเรดาร์ในระบบอาวุธต่อต้านอากาศยานทำให้ภัยคุกคามจากการตรวจจับด้วยสัญญาณอินฟราเรดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยทั่วไปแหล่งความร้อนอินฟราเรดของเครื่องบินรบมาจากสัญญาณ IR ย่านกลางที่เกิดจากไอเสียของเครื่องยนต์และบริเวณท่อไอพ่นสัญญาณ IR ย่านไกลที่เกิดจากความร้อนจากการอัดตัวของอากาศและแรงเสียดสีในขณะบินความเร็วสูงที่จมูกเครื่องบินและขอบปีกรวมถึงการสะท้อนแสงอาทิตย์ด้วยเหตุนี้ระบบค้นหาเป้าหมายแบบ IR ของขีปนาวุธอากาศสู่อากาศจึงตรวจจับและติดตามสัญญาณ IR ย่านกลางที่เกิดจากไอเสียของเครื่องยนต์เป็นหลักแม้แต่เครื่องบินรบที่ไม่ใช้แบบล่องหนก็ใช้วิธีการเพิ่มอัตราการอยู่รอดโดยใช้ท่อไอพ่นแบบ2มิติหรือออกแบบท่อให้เป็นแบบรูปตัว S เพื่อลดอุณหภูมิไอเสียให้เร็วขึ้นหรือใช้วิธีกรรมบางส่วนที่มีอุณหภูมิสูงเครื่องบินรบล่องหนส่วนใหญ่ใช้ท่อไอพ่นแบบ2มิติรวมกับท่อแบบตัว S ซึ่งนอกจากจะช่วยลดความร้อนแล้วยังช่วยลดค่า RCS ตามที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นระบบการเผาไหม้ส่วนท้ายหรือ afterburner ของเครื่องบินรบเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้อุณหภูมิไอเสียเพิ่มขึ้นสูงมากด้วยเหตุนี้ F-22 จึงมีการนำระบบ Super Cruise มาใช้ทำให้สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ afterburner สำหรับ F-35 ซึ่งไม่มีความสามารถทำ Super Cruise ได้ใช้เทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า Drone ซึ่งสามารถลดค่า RCS และสัญญาณอินฟราเรดท่อไอพ่นที่มีลักษณะที่เป็นฟันเลื่อยนี้นอกจากจะช่วยลดค่า RCS แล้วยังช่วยสร้างกระแสวนที่ทำให้ไอเสียมีอุณหภูมิสูงผสมกับอากาศภายนอกได้ดีขึ้นส่งผลให้อุณหภูมิลดลงนอกจากนี้เครื่องบินรบล่องหนยังใช้วิธีหมุนเวียนเชื้อเพลิงภายในลำตัวเพื่อช่วยลดอุณหภูมิของลำตัวเครื่องบินอีกด้วยในภาพที่เห็นบนหน้าจอคือระบบเตือนภัยเรดาร์ของ F-35 แสดงให้เห็นระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-300 ของรัสเซีย2ระบบป้องกันภัยทางอากาศบัค1ระบบเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า A-50 ของรัสเซีย1ลำและเครื่องบินรบมิก29 1ลำระบบเตือนภัยเรดาร์ที่ติดตั้งใน F-35 เชื่อมต่อกับ Threat Database หรือฐานข้อมูลภัยคุกคามซึ่งแสดงให้นักบินเห็นประเภทและระบบป้องกันภัยทางอากาศของฝ่ายตรงข้ามดังที่เห็นในภาพสาเหตุที่เป็นไปได้คือเรดาร์ที่แต่ละประเทศนั้นมีสัญญาณความถี่ที่มีลักษณะเฉพาะเหมือนลายนิ้วมือของมนุษย์ตัวอย่างเช่นเมื่อเรดาร์ส่งคลื่นออกไปคลื่นจะมีข้อมูลเพิ่มเติมร่วมอยู่ด้วยเช่นเวลาที่ส่งคลื่นและมุมของคลื่นข้อมูลเหล่านี้ทำให้คลื่นที่ส่งออกมาของเรดาร์แต่ละตัวมีคุณลักษณะเฉพาะเหมือนลายนิ้วมือของมนุษย์ด้วยเหตุนี้เองจึงมีการใช้เครื่องบินลาดตระเวนเพื่อรวบรวมข้อมูลสัญญาณของเรดาร์ที่ประเทศอื่นๆมีข้อมูลที่รวบรวมได้จะถูกเก็บไว้เป็นฐานข้อมูลเมื่อตรวจพบคลื่นเรดาร์จากประเทศอื่นระบบจะเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลและแสดงประเภทของเรดาร์บนระบบเตือนภัยดังนั้นเครื่องบินล่องหนจึงไม่ใช่เพียงแค่เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยแต่เป็นเทคโนโลยีที่เพิ่มอัตราการรอดชีวิตในสนามรบแม้จะถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องค่าใช้จ่ายในการจัดหาและการปฏิบัติการที่สูงแต่เมื่อพิจารณาถึงความยืดหยุ่นทางยุทธวิธีอัตราความสำเร็จของภารกิจและอัตราการรอดชีวิตแล้วกลับได้รับการประเมินว่าเป็นระบบอาวุธที่คุ้มค่าทางเศรษฐกิจและนี่ก็คือเทคโนโลยีการพรางตัวทั้งหมดของเครื่องบินล่องหนค่ะและถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์กดหัวใจสมัครสมาชิกและการสนับสนุนช่องทุกช่องทางค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ